สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราก็มาซ่อมสวิตช์กันนะครับก่อนอื่นก็แกะสวิตช์ออกมาก่อนนะครับจากนั้นเรางัดดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างข้างในแตกเป็นชิ้นเลยนะครับแบบนี้จะซ่อมไหวไหมครับลองซ่อมดูก่อนนะครับพระเอกของเราก็นี่เลยกระดาษทิชชู่แล้วก็กาวร้อนนะครับเติมกาวไปนิดก่อนครับค่อยๆปั้นนะครับก็ประกอบให้เป็นอย่างนี้นะครับเมื่อกาวอยู่ตัวบ้างแล้วก็โปะกระดาษเสริมเข้าไปอีกครับจากนั้นทิ้งไว้ให้แห้งนะครับแห้งแล้วก็อาจใช้คัตเตอร์ตัดแต่งขอบให้เรียบร้อยนะครับไม่ได้แล้วก็หาเหลี่ยมหามุมยัดเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับก็มาวัดความต้านทานของหน้าสัมผัสสวิตช์นะครับได้เกือบ0 โอห์มเลยนะครับก็ประกอบทุกอย่างเข้าที่เดิมนะครับ
เป็นว่าเรียบร้อยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับไปแล้วครับ